เราไม่สามารถที่จะนับวันเวลาได้ว่าวิถีเกษตรกรรมอยู่คู่กันมากับสังคมไทยเนิ่นนานแค่ไหนวิถีแห่งความเป็นไทยที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนยุคไปอีกสักเพียงใดก็ไม่เคยสูญหายไปจากสังคมเช่นเดียวกับช้างซึ่งถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่อยู่คู่กับประเทศไทยและชาวนามานานแสนนานแต่รู้หรือไม่ว่าเมืองไทยยังมีอีกหนึ่งช้างเหล็กที่รู้จักกันในนามเจ้าช้างไวไฟได้อยู่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ชาวนามานานนับหลายสิบปีด้วยการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันทำให้ผู้คนในชนบทหลั่งไหลเข้าสู่การเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและมองหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้แรงงานที่จะรองรับภาคเกษตรกรรมนั้นไม่เพียงพอบริษัทเกษตรพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัดผู้ให้กำเนิดเจ้าช้างและเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจการผลิตและพัฒนาเครื่องจักรกลทางการเกษตรรายแรกๆของเมืองไทยได้เล็งเห็นความต้องการแรงงานภาคเกษตรจึงได้นำเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาเพื่อสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำการเกษตรและพัฒนาเจ้าช้างให้มีความแข็งแกร่งอึดทนทานและทำงานได้คล่องแคล่วฉับไวดังคำว่าไวไฟเดิมทีเกษตรพัฒนาเราซื้อขายพืชไร่ได้ออกไปซื้อขายพืชไร่ตามท้องนาเห็นว่าเขาต้องใช้แรงงานคนเยอะก็คิดว่าต่อไปน่าจะต้องใช้เครื่องจักรมาช่วยก็เลยได้ไปทำเครื่องนวดข้าวณตอนนั้นเนี่ยได้มีเครื่องเกี่ยวข้าวจากนอกเข้ามาเป็นรถมือสองซึ่งตัวใหญ่มากเกี่ยวแล้วทำให้พื้นนาเขาเสียหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็พยายามศึกษาพัฒนาปรับปรุงทำรถเกี่ยวข้าวรุ่นแรกๆออกมาจากจุดเริ่มต้นโรงงานเล็กๆเมื่อปี 2519 มีคนงานไม่ถึง 20 คนณปัจจุบันเราสามารถขยายกำลังผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศจนมาวันนี้เราก็ได้เครื่องเกี่ยวนวดข้าวออกมาหลายรุ่นจนทั้งรุ่นสุดท้ายซึ่งกำลังใช้อยู่กับปัจจุบันเป็นเครื่องเกี่ยวนวดข้าวเจ้าช้างไวไฟเกษตรพัฒนาก็เป็นที่ต้องการของคนทั้งประเทศไทยและก็คนต่างประเทศขอให้ผู้ที่ใช้รถเกี่ยวนวดข้าวเจ้าช้างไวไฟเกษตรพัฒนามั่นใจว่าสินค้าเราใช้ดีใช้คล่องใช้ทนคุ้มทุนคุ้มค่าก็ซื้อเกษตรพัฒนาเท่านั้นที่ไหนมีไร่มีนาเกษตรพัฒนาจะไปช่วยท่านนับจากวันที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ที่บริษัทเกษตรพัฒนาและเจ้าช้างไวไฟได้ยืนหยัดเคียงคู่เกษตรกรไทยเรามุ่งศึกษาเก็บข้อมูลลงพื้นที่สำรวจความต้องการจากพื้นที่จริงจนได้นวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกี่ยวนวดข้าวเครื่องเกี่ยวนวดข้าวโพดเครื่องนวดข้าวเครื่องพรวนดินรวมถึงรถบรรทุกเพื่อการเกษตรด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างไม่หยุดยัง้งนำมาซึ่งโล่เชิดชูเกียรติการผลิตสินค้าไทยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานโดยใช้เทคโนโลยีไทยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยในปี 2532 รวมทั้งเกียรติบัตรและรางวัลอีกมากมายอาทิเช่นรางวัลที่ 1 เทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยมสาขาเครื่องจักรกลเกษตรจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรางวัลไบโพลอวอร์ดจากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจสศิลป์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนได้รับเครื่องหมายมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจากทุกรางวัลการันตีความสำเร็จแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของสินค้าที่ได้มาตรฐานและตรงใจเกษตรกรมากที่สุดมีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องเรามุ่งเน้นในงานบริการที่สร้างความประทับใจให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยยึดมั่นในอุดมการณ์พัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดจากการใช้งานสินค้าที่พัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งปัจจุบันมีบริษัทในเครือรวมมากกว่า 8 บริษัทและมีศูนย์บริการจำหน่ายสินค้าและอะไหล่รวมถึงการส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกหัวใจสำคัญในการประกอบธุรกิจเครื่องเกี่ยวนวดข้าวนอกจากเรื่องคุณภาพแล้วเราต้องให้ความสำคัญถึงงานบริการเรามีการให้บริการก่อนการขายระหว่างการขายและหลังการขายนะครับผม
บริการก่อนการขายคือเราจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาในการเลือกรุ่นขนาดของรถเกี่ยวนวดข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่ของท่านในฤดูการเก็บเกี่ยวเรามีทีมบริการให้การบริการลูกค้าอย่างต่อเนื่องถึงพื้นที่ในการเก็บเกี่ยวหัวใจบริการของเกษตรพัฒนาคือการเอาใจลูกค้ามาใส่ใจเราเพื่อให้การบริการดีที่สุดไม่ว่าวันนี้หรืออนาคตโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงใดบริษัทเกษตรพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัดและเจ้าช้างไวไฟยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงที่จะพัฒนาสินค้าและการให้บริการแก่เกษตรกรไทยอย่างไม่หยุดยัง้งเพราะเราเชื่อว่าความจริงใจความเอาใจใส่จะนำมาซึ่งความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีและเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้ได้มีโอกาสเลือกใช้นวัตกรรมทางการเกษตรรวมถึงเครื่องจักรกลการเกษตรที่ดีที่สุดมีคุณภาพมากที่สุดคุ้มค่าที่สุดและตอบสนองความต้องการสินค้าใช้งานง่ายและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากลพร้อมทั้งการให้ความรู้ทางด้านเกษตรกรรมคุณจะมั่นใจได้ว่าทุกการลงทุนสร้างผลกำไรให้กับคุณอย่างแน่นอนเพราะเป้าหมายของเกษตรพัฒนาคือความก้าวหน้าของเกษตรกรบริษัทเกษตรพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัดเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บเกี่ยวพืชทั่วโลก